ว่าลูกชายของท่านเศรษฐีคนนี้เป็นคนที่พูดน้อยมากแล้วก็เป็นคนขี้อายมากๆด้วยค่ะก็เลยต้องให้พ่อช่วยหาลูกสะใภ้ให้หาแฟนให้สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้แคลจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะนิทานเรื่องนี้คือนิทานที่แม่นมของแคลเล่าให้แคลฟังบ่อยๆตอนสมัยที่แคลยังเป็นเด็กๆนะคะแม่นมที่แคลหมายถึงก็คือแม่บุญธรรมอะค่ะเขาเล่าให้แคลฟังตอนเด็กๆก่อนนอนฟังหลายรอบมากเลยจนจำได้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะนิทานเรื่องนี้คือนิทานเรื่องเศรษฐีหาลูกสะใภ้ค่ะมาฟังกันเลยนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วค่ะมีเศรษฐีคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของไร่ส้มค่ะหลายร้อยไร่เลยเขามีพื้นที่ในการปลูกส้มเยอะมากแล้วก็มีส้มหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะและเศรษฐีท่านเนี้ยเขามีลูกชายอยู่คนหนึ่งเป็นลูกชายคนเดียวเลยด้วยค่ะท่านเห็นว่าถึงเวลาที่จะออกเหย้าออกเรือนได้แล้วลูกชายเหมาะสมที่จะต้องแต่งงานได้แล้วในวัยนั้นนะคะก็เลยช่วยคิดหาแผนการว่าจะช่วยลูกชายยังไงดีที่จะหาลูกสะใภ้ที่ดีและเรียบพร้อมให้กับเขาเผอิญว่าลูกชายของท่านเศรษฐีคนนี้เป็นคนที่พูดน้อยมากแล้วก็เป็นคนขี้อายมากๆด้วยค่ะก็เลยต้องให้พ่อช่วยหาลูกสะใภ้ให้หาแฟนให้เศรษฐีก็ใช้เวลานั่งนึกอยู่นานนะคะก็ว่าจะทำยังไงดีเนาะจนกระทั่งปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ก็คือวันนั้นเขากับลูกชายค่ะตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยเข้าไปในไร่ส้มแล้วก็ไปเด็ดส้มมาหลากหลายชนิดใส่ลงไปในรถไม้ที่เป็นรถเข็นนะคะ2รถเข็นคันใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็พากันเข็นออกไปทั่วหมู่บ้านไม่ใช่แค่หมู่บ้านตัวเองด้วยนะคะไปหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยแล้วปากก็ตะโกนร้องว่าส้มจ้าส้มส้มสดๆใหม่ๆจากสวนเลยจ้าอร่อยมากใครอยากได้ส้มให้เอาอยากย่ายใยแมงมุมมาแลกนะจ๊ะใครเป็นสาวโสดเอาส้มโอไปด้วยจ้าแถมเลยมาแลกส้มกันจ้ามาแลกส้มกันนะชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นค่ะเขาได้ยินว่ามีส้มมาแลกกับหยากย่ายโอ๊ยพากันรีบสอยมาเลยค่ะบ้านไหนบางบ้านก็ได้เยอะบางบ้านก็ได้น้อยท่านเศรษฐีเขาก็ไม่ได้ให้เยอะเท่าไหร่นะคะเขาก็ให้แบบถ้ามีหยากย่ายอันนึงก็ให้ส้มไป3-4ลูกถ้าใครเอามาเยอะกว่านั้นก็ให้ตามความเหมาะสมไปก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนถึงหมู่บ้านสุดท้ายส้มก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าไม่มากแล้วท่านก็เข็นไปจนถึงท้ายบ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วบนท้ายบ้านหมู่บ้านนั้นนะคะแล้วก็นั่งพักผ่อนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเพราะทั้งพ่อทั้งลูกก็เข็นส้มมานานตั้งแต่เช้าแล้วค่ะก็เลยไปพักผ่อนกันตรงนั้นเผอิญว่าสายตาของลูกชายเหลือบไปเห็นสาวน้อยนางหนึ่งยืนอยู่ข้างบนหน้าระเบียงบ้านก็สะกิดให้พ่อดูท่านเศรษฐีก็ตะโกนขึ้นไปว่าอ้าวลูกเอ้ยทำอะไรอยู่ลูกสาวอยู่ข้างบนนั้นน่ะพ่อมีส้มมาแลกด้วยนะอยากกินส้มไหมลงมาหาพ่อมาฝ่ายหญิงสาวก็บอกส้มเหรอจ๊ะได้จ้ะพ่อเดี๋ยวหนูลงไปเดี๋ยวนี้แหละหญิงสาวคนนั้นก็เดินลงไปข้างล่างแล้วก็ไปดูส้มสวยน่ากินมากเลยจ้ะพ่อราคาเท่าไหร่เหรอจ๊ะก็ถามท่านเศรษฐีในขณะที่ลูกชายท่านเศรษฐีมองสาวนางนี้ตาเป็นมันเลยค่ะเพราะว่าหญิงสาวคนนี้สวยมากแล้วเสียงก็เพราะด้วยฝ่ายท่านเศรษฐีก็ตอบหญิงสาวคนนั้นไปว่าไม่ลูกพ่อไม่ได้ขายพ่อจะเอามาแลกถ้าลูกอยากกินส้มลูกไปสอยอยากย่ายมาให้พ่อหน่อยลูกเอาอยากย่ายแล้วแหละมาแลกกับส้มพ่อนะสาวน้อยผู้นั้นเห็นเข้า
แล้วสาวน้อยคนนั้นก็ตอบไปว่าพ่อจ๋าแล้วเอาอย่างอื่นแลกแทนได้ไหมจ๊ะคือหนูไม่มีหยากไย่เลยค่ะเพราะว่าหนูทำความสะอาดบ้านตรงผนังเอาไม้กวาดเอาอะไรไปกวาดเอาหยากไย่ทิ้งไปหมดแล้วจ้ะไม่มีเลยพ่อรับแลกด้วยอย่างอื่นไหมจ๊ะด้วยความที่ท่านเศรษฐีก็ตอนแรกก็บอกว่าให้ฟรีเลยแต่ว่านางก็ยืนการว่าไม่อยากได้ของฟรีเพราะเกรงใจรับเป็นเงินแทนได้หรือเปล่าหรือว่ารับเป็นอะไรแทนได้ไหมพ่อก็บอกไปว่าลูกงั้นลูกไปเอาขี้เถ้าในเตามาให้พ่อนะเดี๋ยวพ่อจะเอาส้มให้ลูกละกันแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่าขี้เถ้าหนูก็ไม่มีจ้ะพ่อเพราะว่าหนูทำกับข้าวทุกวันหนูต้องใช้เตาถ้าหนูไม่เอาขี้เถ้าออกจากเตาก่อนที่จะเอาฟืนใส่เข้าไปแล้วพัดขี้เถ้ามันจะฟุ้งมากเลยจ้ะพ่อรับแลกเป็นอย่างอื่นไหมจ๊ะเศรษฐีก็บอกไม่เป็นไรลูกแต่ในใจของเศรษฐีคิดแล้วว่าผู้หญิงคนนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นคนที่รักความสะอาดก็เลยบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่าเอาลูกงั้นไม่เป็นไรนะงั้นลูกมีฝุ่นไหมลูกมีฝุ่นไหมเอาฝุ่นมาแลกให้พ่อไปเพราะว่าฝุ่นนี้น่าจะมีอยู่ทุกบ้านนะหนูไปกวาดฝุ่นแล้วเอามาแลกให้พ่อละกันฝ่ายหญิงสาวก็ตอบกลับไปว่าไม่มีเหมือนกันจ้ะพ่อเพราะว่าหนูกวาดบ้านถูบ้านทุกวันเลยฝุ่นก็ไม่มีจ้ะพ่อจ๋าพี่ชายจ๋าหนูถามอะไรหน่อยได้ไหมพี่จะเอาฝุ่นอยากย่ายแล้วก็ขี้เถ้าไปทำอะไรเหรอจ๊ะทำไมพ่อถึงเอามาแลกส้มดีๆแบบนี้พ่อขายได้เลยนะทำไมถึงเอามาแลกอย่างนี้ล่ะจ๊ะทีนี้ลูกชายท่านเศรษฐีมองนานแล้วอยากตอบบ้างก็เลยบอกไปว่าพี่เอาส้มมาแลกกับของไม่มีราคาแบบนี้พี่ก็มีเหตุผลจ้ะคือพี่เข้าใจว่าบางคนเขาก็ไม่อยากได้ของฟรีแบบที่น้องเป็นแบบที่พี่เป็นเนี่ยแหละพี่ไม่ค่อยอยากได้ของฟรีจากใครเพราะเกรงใจพี่ก็เลยหาวิธีที่จะให้คนเอามาแลกได้เพราะฝุ่นกับเท่าฐานอยากย่ายเนี่ยมันมีทุกที่แหละเขาจะได้รู้สึกว่าเขาก็ได้แลกอะไรบ้างนะจริงๆจะแจกก็แหละจ้ะแต่ว่าพี่เห็นว่าทำแบบนี้น่าจะดีกว่าเข้าใจหรือยังจ๊ะน้องจ๋าฝ่ายหญิงสาวได้ยินดังนั้นก็เอ่ยปากชมท่านเศรษฐีแล้วก็ลูกชายท่านเศรษฐีว่าพ่อกับพี่ชายเป็นคนที่ใจบุญจังเลยนะคะหนูดีใจที่ได้มาเจอคนดีๆแบบนี้พ่อกับแม่ของหนูเขาชอบทานส้มมากเลยจ้ะหนูไม่มีหยากไย่ไม่มีฝุ่นไม่มีขี้เถ้ามาแลกถ้าหนูไปเอาชมพู่มะเหมี่ยวกับฝรั่งที่บ้านหนูปลูกเอาไว้ได้ไหมจ๊ะหนูมีไม่ถึงไร่หรอกจ้ะแต่ว่ามันก็สามารถแบ่งให้คนอื่นๆไปได้เหมือนกันงั้นลูกขอไปเอาชมพู่มะเหมี่ยวกับฝรั่งมาแลกนะจ๊ะฝ่ายลูกชายและท่านเศรษฐีก็ตอบตกลงนางก็หายไปครู่หนึ่งแล้วก็เอาชมพู่มะเหมี่ยวกับฝรั่งใส่ตะกร้าเล็กๆมาให้แล้วท่านเศรษฐีก็ให้ส้มทั้งหมดที่เหลืออยู่กับนางก็แปลกใจมากนางก็ตกใจบอกว่าพ่อจ๋าพี่จ๋าหนูกินไม่หมดหรอกจ้ะหนูอยู่ด้วยกัน3 คนพ่อแม่ลูกหนูเอาแค่6 ลูกก็พอแล้วจ้ะพี่ชายพ่อจ๋าเพราะว่ากินคงไม่หมดหรอกจ้ะแต่ท่านเศรษฐีก็บอกเอาไปเถอะลูกส้มเนี่ยอยู่ได้หลายวันลูกเอาไปทำน้ำส้มคั้นก็ได้นะพ่อกับลูกของพ่อเนี่ยไม่ไหวแล้วจ้ะจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าเราเข็นรถส้มออกมาเป่าประกาศแลกส้มตั้งแต่เช้าแล้วนี่จะค่ำแล้วพ่อกับลูกชายต้องกลับบ้านก่อนถ้าจะให้ไปแลกที่หมู่บ้านอื่นอีกพ่อไม่ไหวแล้วลูกเอ้ยช่วยรับไว้เถอะนะเอาไปทั้งหมดเลยทีนี้ลูกชายท่านเศรษฐีก็ตอบมาบ้างว่าน้องเป็นคนโสดใช่ไหมงั้นเอาส้มโอไปด้วยลูกนึงเลยส้มโอนี่สำหรับสาวโสดโดยเฉพาะเลยนะพวกพี่กับ
พ่อเนี่ยตะโกนบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นสาวโสดก็รับส้มโอไปได้เลย เอาไปทำยำส้มโอก็ได้จ้ะเอาไว้กินได้เนาะฝ่ายหญิงก็รับมาด้วยความเกรงใจบอกว่าพ่อจ๋าพี่จ๋าจะรับชมพู่มะเหมี่ยวกับฝรั่งไปเพิ่มไหมจ๊ะหนูยังมีอีกฝ่ายท่านเศรษฐีกับลูกชายก็ตอบกลับมาว่าไม่ต้องแล้วจ้ะพี่กับพ่อต้องกลับบ้านได้แล้วขอบใจนะจ๊ะที่มีน้ำใจพยายามหาของมาแลกถึงแม้ว่าน้องจะไม่มี3 สิ่งที่พี่ขอเอาอย่างนี้ได้ไหมจ๊ะครั้งไหนพี่อยากจะกินชมพู่มะเหมี่ยวกับฝรั่งเดี๋ยวพี่เอาส้มมาแลกกับน้องได้ไหมครั้งหน้าจ้ะพี่ชิมแล้วชมพู่มะเหมี่ยวของน้องเนี่ยอร่อยมากเลยฝรั่งก็อร่อยด้วยฝ่ายหญิงสาวก็ตอบมาได้จ้ะพี่เอามาแลกได้เลยนะจ๊ะหรือไม่พี่ก็ไม่ต้องแลกก็ได้จะมาแบ่งกันขอบคุณนะจ๊ะพี่ที่ให้ส้มพันธุ์ดีแบบนี้มาให้ครอบครัวน้องกินขอบคุณมากๆเลยจ้ะแต่เดี๋ยวน้องขอตัวก่อนนะจ๊ะมันค่ำแล้วน้องต้องไปทำกับข้าวให้พ่อกับแม่กินก่อนขอตัวก่อนนะจ๊ะพี่ชายกับคุณพ่อก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้าถ้าเกิดพี่อยากชมพู่มะเหมี่ยวกับฝรั่งก็มาหาน้องที่บ้านได้เลยจ้ะจากนั้นก็กล่าวอำลากันไปฝ่ายหญิงก็เข้าไปทำอาหารให้พ่อกับแม่ส่วนฝ่ายลูกชายท่านเศรษฐีกับท่านเศรษฐีก็เดินทางกลับบ้านระหว่างทางเดินกลับบ้านลูกชายท่านเศรษฐีก็พูดว่าพ่อผมชอบผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีดีที่หน้าตาอย่างเดียวแต่ดูท่าจะเป็นคนที่รักความสะอาดแล้วก็กตัญญูต่อพ่อแม่มากๆเลยท่านเศรษฐีก็ตอบลูกชายไปว่าใช่พ่อเห็นด้วยนางมีคุณสมบัติเพียบพร้อมแล้วเจ้าจะว่าไงล่ะถ้าเกิดอยากจะลองศึกษาดูใจกันไปนานสักเท่าไหร่ลองไปถามดูก่อนแกต้องกล้าบ้างนะจะให้พ่อช่วยตลอดทุกอย่างก็ไม่ได้เนี่ยได้โอกาสแล้วเอาส้มบ้านเราไปแลกไปมาหาสู่กันบ่อยๆรับรองนางอาจจะหลงรักเจ้าข้อสักวันก็ได้ใครจะรู้พ่อช่วยได้แค่นี้แหละนะที่เหลือพยายามจีบเอาเองนะลูกนะลูกชายท่านเศรษฐีก็หัวเราะและนับตั้งแต่วันนั้นลูกชายของท่านเศรษฐีก็ไปมาหาสู่ที่บ้านของหญิงสาวผู้นั้นบ่อยๆจนนานเข้าถึงขั้นไปทานข้าวร่วมกันกับที่บ้านครอบครัวหญิงสาวทำความรู้จักกันมากขึ้นพอเวลาผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนลูกชายก็ขอให้ท่านเศรษฐีมาสู่ขอหญิงสาวผู้นี้ไปเป็นภรรยาค่ะและทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมานิทานจบแล้วค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แคร์ด้วยนะคะฝากกด Subscribe ให้แคร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆก่อนใครทุกวันด้วยค่ะตอนนี้แคร์ขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆบาย